ดีเจทุกคนเลยวินะจ๊ะวันนี้เราจะมาถ่ายสเก็ตบุ๊กทัวร์รีชูตให้กับทุกคนได้ดูกันนะจ๊ะก็ในคลิปไหนสักคลิปนึงนี่แหละที่เราเคยพูดไปใช่ไหมว่าเราอยากจะถ่ายคลิปสเก็ตบุ๊กทัวร์ใหม่เพราะว่าเรารู้สึกว่าฟุตเทจของสเก็ตบุ๊กทัวร์ครั้งที่แล้วมันไม่ชัดเว้ยแล้วแบบเห็นแล้วมันหงุดหงิดสายตามากนี่ก็เลยจะมาถ่ายใหม่ให้กับทุกคนดูกันซึ่งใครที่ได้ดูสเก็ตบุ๊กทัวร์ครั้งที่แล้วไปแล้วเนี่ยก็จริงๆก็ดูคลิปนี้อีกได้นะเป็นการเพิ่มยอดวิวให้กับเรานะคะ นะช่วยดูหน่อยนะทำเป็นเหมือนไม่เคยดูคลิปที่แล้วมาก่อนเลยโอเคไหมเราอยากเห็นทุกคนคอมเมนต์ว่าโอ้ my god สเก็ตบุ๊กทัวร์สวยจังเลยค่ะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยโอเคปะ โอเคมาเริ่มกันดีกว่าสเก็ตบุ๊กของเราเล่มนี้เป็นของ Elo Sketchbook นะคะซึ่งพอเปิดมาหน้าแรกเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะมีให้เราเขียนเหมือนแบบเป็น information วิธีการติดต่อของเราเผื่อในกรณีที่สมุดสเก็ตเราหายอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่เขาเก็บสมุดสเก็ตของเราได้จะติดต่อเพื่อที่จะเอาสมุดสเก็ตมาคืนเราอะไรเงี้ยเขาก็จะได้มีช่องทางการติดต่อเรานะคะซึ่งเราไม่ได้ใส่เอาไว้เพราะว่านี่ก็ไม่เคยเอาสมุดสเก็ตเล่มนี้ออกไปจากบ้านเลยนะมาหน้าแรกก่อนหน้านี้ปกติเราเว้นว่างเอาไว้เพราะว่าไม่อยากให้ตรงกระดาษโคเวอร์ตรงนี้เขาเปื้อนนะมาที่หน้าแรกกันเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหน้านี้ไม่ใช่เป็นหน้าแรกที่เราวาดในสมุดสเก็ตเล่มนี้นะทุกคนหน้าที่เราวาดหน้าแรกจริงๆคือหน้านี้คือตอนนั้นเราทำคลิปพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าเวลาเรามีสมุดสเก็ตเล่มใหม่เรามักจะรู้สึกประหม่าไม่กล้าวาดรูปในหน้าแรกของสมุดใช่ไหมเพราะว่าเรารู้สึกกดดันว่ามันจะต้องวาดออกมาให้สวยนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นก็เว้นหน้าแรกไปก่อนแล้วก็มาวาดที่หน้า2หน้า3หน้า4อะไรก็ได้ตามแต่ที่เรารู้สึกสบายใจตอนนั้นเราก็เลยเว้นหน้าแรกไปแล้วก็มาวาดหน้านี้แทนนะคะนี่ก็คือเป็นรูปแรกจริงๆที่วาดในสมุดสเก็ตเล่มนี้แล้วก็รูปนี้ก็จริงๆน่าจะวาดเป็นหน้าท้ายๆเลยแหละ ซึ่งก็เป็นรูปผู้หญิงจากใน Pinterest นะคะข้าม2หน้าแรกนี้ไปมาหน้านี้เนี่ยตอนนั้นเราทำคลิปพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องว่าคนเราสามารถหาอินสปิเรชันในการวาดรูปได้รอบตัวเลยซึ่งตอนนั้นเราปลูกดอกทิวลิปได้เว้ยเราก็เลยวาดดอกทิวลิปแล้วก็ดีไซน์คาแรคเตอร์ based on ดอกทิวลิปที่เราปลูกได้มาหน้าต่อไปกันอันนี้เป็นแฟนอาร์ตไลฟ์ไลน์นะคะจากเกม Apex อันนี้เราวาดไลฟ์ไลน์เป็นมิกกี้เมาส์ด้วยเพราะว่าบันของน้อง2อันเนี้ยเหมือนหูมิกกี้เมาส์นะก็น่ารักดีต่อมาเป็นแฟนอาร์ตเยจีจากวงอิตซี่ซึ่งรูปภาพส่วนใหญ่ที่เราวาดเนี่ยเรามักจะใช้เป็นดินสอสีชมพูแล้วก็ใช้ปากกาสีแดงในการวาดนะคะส่วนสีที่ใช้ลงสีเนี่ยส่วนมากเลยจะเป็นสีน้ำกระดาษในสมุดเล่มนี้มันสามารถโฮสีน้ำได้ประมาณนึงเว้ยแต่ว่าก็ไม่ได้เหมาะกับการฝึกใช้สีน้ำนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเกิดจะใช้เทคนิคเปียกบนเปียกอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะหรือว่าเทคนิคที่จะต้องเลเยอร์สีบ่อยๆอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเหมือนกันอาจจะเหมาะแค่กับเนี่ยระบายเป็นสีผิวหรือสีพื้นธรรมดาอะไรเงี้ยก็เพียงพอต่อมาหน้านี้นี่หน้านี้ทุกคนเป็นหน้าที่เราจะเอาคลิปฟุตเทจจากสเก็ตบุ๊กทัวร์อันเก่ามาให้ทุกคนดูว่าเนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมเราอยากจะถ่ายใหม่เพราะว่ากับรูปที่มีรายละเอียดหรือดีเทลเยอะๆเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าฟุตเทจอันเก่ามันไม่ชัดมากๆใช่ไหมซึ่งเราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นดีเทลแล้วก็รายละเอียดของรูปวาดของเราไงก็เลยเป็นเหตุผลหลักๆว่าทำไมถึงอยากจะถ่ายใหม่ด้วยเนาะรูปนี้ก็เป็นรูปธีมปิกนิกนะคะซึ่งมีอินสไปร์มาจากงานวันเกิดของเรานี่แหละในปีหนึ่งที่เราเลือกไปปิกนิกเป็นการฉลองวันเกิดหน้าต่อมาหน้านี้เนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าเราเอากระดาษมาแปะใหม่เนาะซึ่งข้างหลังจริงๆเนี่ยมันเป็นหน้าที่เราทดลองใช้สีกวอชเว้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราทำหน้านี้เละไปแล้ว รู้สึกไม่พอใจเราก็เลยเอากระดาษมาแปะใหม่นะคะแล้วก็วาดเป็นstudy ท่าเต้นเพลงหนึ่งของวงอิตซี่ซึ่งเราตั้งใจที่จะไม่แปะกาวหน้านี้เอาไว้ให้กับทุกคนดูเลยนะคือกะจะมาถ่ายกับทุกคนดูนี่แหละว่าถ้าในสมุดสเก็ตของเรามีหน้าไหนที่ไม่ชอบเป็นพิเศษอะไรเงี้ยจริงๆก็เอากระดาษมาแปะทับใหม่แล้วก็วาดทับไปเลยก็ได้นะตามนั้นต่อมาอันนี้เป็น Overwatch ธีมสงกรานต์นะคะซึ่งรูปนี้เนี่ยก็มีถ่ายคลิปตอนวาดเอาไว้อยู่ด้วยอันนี้เป็น practice วาดรูปด้วยปากกาสีดำนะคะอันนี้ก็ practice วาดรูปผู้หญิง ด้วยปากกาสีแดงแล้วก็สีดำแล้วก็ลงสีด้วยสีน้ำต่อมาหน้านี้เนี่ยอารมณ์แบบเหมือนเป็น journal มั้งตอนนั้นไปดู Avenger Endgame แล้วก็มีการแปะตัวที่ไปดูตอนนั้นเอาไว้ตรงนี้แล้วก็เขียนความรู้สึกหลังจากที่ดูจบใช่ลืมบอกว่าสมุดสเก็ตเล่มนี้เราน่าจะเริ่มตั้งแต่ปี 2019 แล้วก็น่าจะเสร็จในปี 2020 นะหรือไม่ก็ต้นปี 2021 นี่แหละแต่แถวๆนี้แหละ
หน้านี้เป็นสเก็ตไอเดียด้วยปากกาสีดำเล็กน้อยนะคะไม่ค่อยมีอะไรมากอันนี้เป็นตอนที่เราวาดชาเลนจ์วาดมือ100มือซึ่งเราเหมือนจะวาด50มือในสมุดสเก็ตแล้วก็อีก50มือใน iPad ก็อันนี้ใช้ปากกาสีดำในการวาดนะแล้วก็ใช้สีน้ำในการระบายสีโอเคหน้าต่อมาสองหน้านี้วาดด้วยปากกาสีดำเลยแล้วก็ลงสีด้วยสีน้ำเล็กน้อยสำหรับหน้านี้เนี่ยก็วาดด้วยปากกาสีดำเหมือนกันเนาะก็น่าจะเป็นฝึกวาดแล้วก็ใช้ reference จากใน Pinterest อันนี้เป็นหน้าที่บ่งบอกว่าเราเริ่มเข้าสู่วงการสีไม้คือเราเริ่มเอาสีไม้มาใช้ในกับภาพวาดของเราซึ่งอันนี้ก็เป็นสวอชสีไม้แล้วก็เป็นรูปแรกๆที่ใช้สีไม้ในการสเก็ตรูปสีไม้ที่เราใช้เป็นของ Prisma Color นะครับผมแล้วเราก็ค้นพบว่าใช้สีไม้คู่กับสีน้ำก็คือสวยมากดูละมุนตุ้นมากเบอร์ก็หลังจากนี้ก็จะเห็นว่าจะใช้สีไม้บ่อยมากอันนี้เป็นไอเดียในการจะทำโปรดักต์เกี่ยวกับน้องแมวของเราซึ่งไม่ประสบความสำเร็จนะมันก็เลยค้างอยู่เป็นแค่ไอเดียแค่นี้อันนี้เป็นอะไรไม่รู้จู่ๆก็แบบอยากจะใช้สีน้ำแต่ไม่รู้จะวาดอะไรก็เลยวาดเป็นอะไรก็ไม่รู้เต็ม2หน้าเลยเนี่ยหน้านี้ก็ถ่ายไว้ตอนที่วาดเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็เป็นดอกไฮเดรนเยียแล้วก็เป็นทูตดอกไฮเดรนเยียนะคะซึ่งเราก็พยายามจะทำให้ธีมมันคล้ายๆกับไอหน้าดอกทิวลิปแบบว่าวาดเป็นดอกไม้ข้างนึงแล้วอีกด้านนึงก็เป็นดีไซน์ตัวละครจากดอกไม้ที่เราวาดสำหรับหน้านี้ก็เป็นรูปที่วาดในธีมใบไม้ร่วงซึ่งเป็นหนึ่งในหน้าที่เราชอบมากรูปนี้เราใช้ทั้งสีไม้ปากกาสีแดงแล้วก็สีน้ำในการครีเอทรูปนี้ขึ้นมานะคะคือหน้านี้ชอบมากแล้วก็จริงๆมันสามารถฟิตได้อีกคนหนึ่งตรงนี้นะแต่เรากลัวทำหน้านี้เสีย ก็เลยทิ้งไว้แค่นี้อันนี้เราก็ยัง practice combination สีน้ำสีไม้ของเราต่อไปนะกำลังเห่ออันนี้ก็เป็นสเก็ตด้วยสีไม้ซึ่งตอนแรกกะจะลงสีแต่ว่าขี้เกียจก็เลยไม่ได้ลงสีแต่ว่าหน้านี้ได้ลงสีนะอันนี้ก็ combination สีน้ำสีไม้เหมือนกันซึ่งอันนี้ไม่รู้ดูออกกันหรือเปล่าว่าอันนี้ควรจะเป็นแพนเค้กอันเนี้ยควรจะเป็นวาฟเฟิลซึ่งถ้าเกิดดูไม่ออกว่าเป็นวาฟเฟิลก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไอ้ตรงวงกลมข้างหลังเนี้ยเราควรจะระบายออกมาให้เหมือนวาฟเฟิลแต่ว่าเรากลัวทำพังเว้ยก็เลยทิ้งไว้แค่นี้นะคะส่วนอันนี้เป็นวิปครีมหน้าต่อมาเป็นช่วงที่เรากำลังเตรียมตัวในการทำโปรเจกต์ Inktober ครับผมซึ่ง spoiler alert ทำโปรเจกต์นี้ไม่สำเร็จนะคะวาดไปถึงวันที่19ป่ะหรือ16นี่แหละแต่ว่าหน้านี้ก็คือเป็นหน้าที่เตรียมตัวมีการวาดไอเดียที่กะจะวาดแล้วก็ทดลองพวกอุปกรณ์ที่กะจะใช้ใน Inktober ปีนั้นหน้านี้ก็เป็นอีกหน้าหนึ่งที่จดไอเดียสำหรับ Inktober ปีนั้นเอาไว้อีกเหมือนกันนะคะและนี่ก็เป็นการเริ่มต้นโปรเจกต์ Inktober ของปี 2019 ของเราซึ่งเดี๋ยวจะฟลิปตูให้ดูแล้วกันเนาะว่าวาดอะไรไว้บ้างตอนนั้นเนี่ยที่วาดเนี่ยก็จะเป็นธีมเป็นแม่มดบวกกับขนมเว้ยซึ่งอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ complete โปรเจกต์นี้ก็แอบเสียดายเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นก็คือแบบเหนื่อยมากแล้วก็จริงๆพอ complete โปรเจกต์ไม่เสร็จใช่ไหมก็แอบนอยตัวเองเหมือนกันนะว่าแบบทำไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยสำหรับรูปที่ชอบที่สุดในโปรเจกต์นี้นะคะก็คือ2รูปนี้เลยเป็นแม่มดเกรย์ลาเวนเดอร์ทีแล้วก็พัมกินสไปซ์ลาเต้ก็เทคนิคลี่แล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องดื่มเนาะแต่ว่ามันก็แต่น้ำตาลเยอะเหมือนกันนั่นแหละก็เทคนิคลี่ก็นับว่าเป็นของหวานได้มั้ง ตะการอะไรวะแต่ก็นั่นแหละสำหรับซีรีส์นี้เรามีอัดคลิปไว้ด้วยก็มีเพลย์ลิสต์อยู่เข้าไปดูกันได้นะจ๊ะสำหรับหน้านี้เป็นสเก็ตด้วยสีไม้แล้วก็อันนี้เราไปเรียนคอร์สสีน้ำมาเพิ่มเติมนะคะตอนที่กลับไทยก็มีคลิปรีวิวคอร์สสีน้ำด้วย ขายไม่หยุดเลยนางเลวี่แต่ว่านั่นแหละเผื่อใครสนใจก็ไปดูกันได้นะคะผมอันนี้เราใช้น่าจะเป็นคอยบรัชเพนมั้งในการวาดนะคะอันนี้เป็นวาดรูปนี้ด้วยสีชมพูทั้งหมดที่เรามีอันนี้ก็สเก็ตด้วยคอยบรัชเพนอีกเหมือนกันอันนี้เป็นสีม่วงอันนี้เรากลับมารักเก่าของเรานะคะสีไม้กับสีน้ำคอมบิเนชันคู่ใจนั่นเองรูปนี้วาดไม่เสร็จเพราะว่าขี้เกียจไปก่อนอันนี้เป็นฝึก Anatomy ละมั้งด้วยสีไม้แล้วก็ปากกาสีดำแล้วก็อันนี้ด้วยคอยบรัชเหมือนกันตอนนั้นจะฝึก gesture หรือว่า Anatomy สักอย่างหนึ่งอันนี้เป็นช่วงที่เราไม่ค่อยได้วาดในสมุดสเก็ตไปนานมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าคนชอบดูเราวาดใน iPad ก็เลยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไม่ได้แตะสมุดสเก็ตเลยซึ่งหน้านี้ก็คือเป็นหน้าที่เหมือนเราได้กลับมาวาดในสมุดสเก็ตอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งอันนี้ก็สเก็ตด้วยปากกาสีแดงนะหน้านี้เป็นหน้าที่เราแพลนสำหรับ Emoji Challenge สีเขียวของเรานั่นเองใครที่ยังไม่ได้ดู Emoji Challenge ก็ฝากไปดูด้วยนะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมีธีมของสีม่วงด้วยก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นหน้าแรกแล้วก็หน้าเดียวที่ว่าผู้ชาย ก็อันนี้เป็นช่วงที่เราเริ่มรีไลซ์แล้วว่าเฮ้ยมันใกล้จะหมดแล้วว่ะสเก็ตบุ๊กของเราช่วงนั้นก็เลยมีมินิโปรเจกต์ตอนที่เราไลฟ์สตรีมใน Twitch ของเราซึ่งเราไลฟ์ทุกวันเสาร์อยู่แล้วใช่ไหมตอนนั้นก็เลยไลฟ์สตรีมวาดรูปในสมุดสเก็ตนะคะเพื่อที่จะฟิลอัพให้เสร็จอันนี้ก็เป็นรูป POV ของเราตอนที่เราวาดในสมุดสเก็ตตอนนั้นมีน้องแมวมานอนปากด้วยก็เลยได้วาดน้องแมวตอนนอนปากน่ารักมากเลยหน้านี้เราน่าจะลองวาดด้วยโคปิกเว้ยก็แบบเป็นวาดในกระดาษอื่นแล้วก็มาแปะในสมุดเล่มนี้สำหรับหน้านี้รูป reference มาจากใน Pinterest นะคะมีความแบบเป็นแวนไลฟ์แล้วก็มีความจดด้วยนะว่าคอมบิเนชันสีที่ทำมานี่ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหน้านี้ก็เป็นหนึ่งในหน้าที่ชอบอยู่เหมือนกันต่อมาหน้านี้คัลเลอร์ฟูลสุดเลยสุดก็หน้านี้เนี่ยวาดในไลฟ์ใน Twitch เหมือนกันใช้ทั้งสีน้ำปากกาแล้วก็สีไม้เลยหลายคอมบิเนชันมากๆหน้าสุดท้ายจ้าหลักๆคือใช้สีน้ำสีไม้เลยแล้วก็ทดลองเพิ่มใช้มาก็คือเป็นปากกาคอยบรัชตรงนี้ด้วยซึ่งแกเราว่าสีคอมบิเนชันตรงนี้มันก็ได้อยู่นะคือมันดูแบบดูสวยมากเลยอะจริงๆคือทั้งสองหน้าเนี้ยเราชอบแค่ตรงนี้ที่สุด มองมันน่ารักมากเลยอะปุ๊กปิ๊กมากชอบคอมบิเนชันสีมากแบบเอาท์ไลน์สีแดงแล้วก็รอบๆเนี่ยเป็นสีโทนเย็นนะรู้สึกว่าเป็นการขับตัวไม่รู้หงหรือห่านเหมือนกันของเขาขึ้นมาอีกนะคะผมโอเคหมดแล้วจ้ากับสเก็ตบุ๊กทัวร์ของเรานะคะใครชอบหน้าไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์บอกกันมาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะจ๊ะแล้วก็ใครที่เคยดูสเก็ตบุ๊กทัวร์อันเก่ามาแล้วกลับมาดูในเวอร์ชันนี้ที่รีชูตอีกนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะขอบคุณที่เพิ่มยอดวิวให้กับเรามากนะคะผม ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะผมวันนี้เราไปละแล้วกันต้นกินบ๊ายบายเจอกัน